ใครเลี้ยงแมวต้องเคยเจอปัญหานี้แน่ทรายจับตัวไม่แน่นานเก็บกลิ่นก็เอาไม่อยู่เดี๋ยวมาลองให้ดูกันว่าทรายแมวภูเขาไฟของแบรนด์พัฟฟี่จับตัวไวมากแค่ไหนทรายภูเขาไฟเกรดพรีเมียมผลิตจากแร่ภูเขาไฟเม็ดละเอียดมากเทปูทรายฟูเต็มกระบะเลยทรายภูเขาไฟใส่ส่วนผสมถึง3อย่าง Activate Carbon ซิลิก้าเจลแล้วก็ซีโอไลท์ไม่ว่าน้องแมวจะฉี่หรืออึเป็นก้อนเหลวแบบไหนทรายของเราก็จับตัวเป็นก้อนลองเทน้ำให้ดูแล้วนะจับตัวทันทีไม่เละไม่เป็นโคลนเวลาจับตัวเป็นก้อนก็ตักง่ายแล้วดูที่ก้นกระบะทรายของเราสะอาดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยที่สำคัญไม่ติดเป็นโคลนด้วยนะทุกคนทรายภูเขาไฟของแบรนด์พัฟฟี่ฝุ่นน้อยมากพิกัดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะ